ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับหัวแรงทวินซีรีส์2นะครับก็วันนี้จะมีทั้งแบบปรับอุณหภูมินะครับปรับอุณหภูมิได้ก็จะเป็นแบบเดียวกับผลิตฟรีทั่วไปนะครับก็จะเป็นชุดสายนะฮะมีหัวแรงนะครับปลายก็จะเป็นทั้งปลายใหญ่นะฮะปลายแหลมนะครับแล้วก็มีของเล่นนะครับของเล่นก็จะเป็นปลายเวลเลอร์นะฮะปลายเวลเลอร์ก็จะแบบนี้ครับเป็นปลายเล็กนะฮะถ้าเทียบกับคนอื่นเขาก็จะเป็นปลายเล็กประมาณนี้นะครับร้อนนะครับร้อนจัดนะครับก็สามารถที่จะนำมาเชื่อมนะครับเช่นนี่นะฮะปอร์ต iPhone นะครับจะเห็นว่ามีการลงตะกั่วไว้นะครับตัวนี้ก็เราจะทำการลองแต้มดูนะครับว่าเป็นไงละลายดีไหมจะเห็นว่าแตะแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับอาจจะขอโทษนะฮะมือเดียวนะฮะอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่จะเห็นกันไม่ชัดโอเคนะฮะแตะลงไปนะครับแป๊บเดียวนะครับละลายปี๊ดเลยนะครับเห็นว่าร้อนมากนะครับตรงนี้ร้อนจัดนะครับเห็นนะฮะเล็กๆนะครับแต่ว่าร้อนจัดก็มีดีตรงปลายนะครับปลายเขาใช้เวลเลอร์ได้นะครับอันนี้ก็ตัดข้อข้องใจนะฮะว่าใช้ได้ใช้ไม่ได้อย่างไรนะฮะซูมให้ดูอีกทีนะครับใช้ได้ใช้ไม่ได้ดูตรงนี้เลยนะครับละลายนะครับร้อนจัดนะครับโอเคนะฮะอันนี้ก็ชัดๆกันเลยนะครับขอบคุณครับ